เอาล่ะครับ เริ่มต้นกันด้วยการตั้งคำถามง่ายๆก่อนเลยสำหรับกัลยาณมิตรพจน์งาน และเพื่อนซีที่ติดตามการเจาะลึกข้อมูลของเราทุกท่านเวลาเราพูดถึงบริษัทจัดการเอกสาร ภาพจำแรกๆที่ผุดขึ้นมาในหัวคืออะไรครับ อืม ถ้าให้เดาก็คงหนีไม่พ้นภาพของตู้เก็บแฟ้มเรียงราย กองกระดาษสูงท่วมหัว หรือไม่ก็เครื่องถ่ายเอกสารรุ่นเก่าๆที่ตั้งอยู่มุมออฟฟิศใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ ภาพลักษณ์ดั้งเดิมมันดูเป็นธุรกิจที่ไม่ได้มีความหวือหวาอะไรเลย แต่ว่าวันนี้ครับภารกิจหลักของทีมงานคือการมาชำแหละโครงสร้างธุรกิจ และสุขภาพการเงินของหุ้นตัวหนึ่งอย่างเป็นกลางที่สุดครับ ถูกต้องค่ะ เราจะมาวิเคราะห์เชิงลึกกันบนพื้นฐานของข้อเท็จจริงและสถิติตัวเลขล้วนๆนะคะ จะไม่มีการใช้อารมณ์หรือความรู้สึกส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องเลย เพื่อให้เพื่อนซีทุกคนได้รับชุดข้อมูลที่ครบถ้วนที่สุดค่ะ และบริษัทที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ภาพจำเรื่องกองกระดาษเหล่านั้น มันกลายเป็นอดีตไปแล้วครับ เพราะนี่คือหัวข้อชำแหละพิมพ์เขียว DITTO หุ้นเทคสัมปทานรัฐ พอร์ตแกร่งตุนคลังสัญญา 5,000 ล้านครับ โอ้โห แค่ชื่อหัวข้อก็เห็นภาพการ transform ตัวเองแล้วนะคะ คือเขาไม่ได้เป็นแค่บริษัทจัดการเอกสารอีกต่อไป แต่กำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่หุ้นเทคโนโลยีที่อิงสัมปทานรัฐอย่างเต็มตัวเลยค่ะ แบบนี้เราค่อยๆ แกะรอยโครงสร้างรายได้หลักของเขากันเลยดีกว่าครับ คือถ้ามองเผินๆ ยุทธศาสตร์การกระจายความเสี่ยงของเขา มันดูเหมือนคนที่มีเงินเดือนประจำที่มั่นคง แล้วก็รับงานโปรเจกต์ฟรีแลนซ์ก้อนโตไปด้วยพร้อมๆ กันเลยนะครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ จุดที่น่าสนใจมากๆของโครงสร้างนี้คือเขาขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์หลัก 3 ตัวนะคะ ตัวแรกที่เป็นเหมือนงานโปรเจกต์ก้อนใหญ่ก็คือธุรกิจรับเหมาเทคโนโลยีภาครัฐค่ะ เดี๋ยวรับเหมาเทคโนโลยีภาครัฐนี่สัดส่วนรายได้มันเยอะขนาดไหนครับ ตัวนี้สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยค่ะ คิดเป็นสัดส่วนรายได้หลักถึงร้อยละ 50.60 เลยนะคะ หรือถ้ากลางตัวเลขออกมาก็คือ 1,230.69 ล้านบาทค่ะ โอ้โห เกินครึ่งพอร์ตเลยนะครับเนี่ย แล้วเครื่องยนต์อีก 2 ตัวที่เหลือแล้วครับ มันคือส่วนที่เป็นเหมือนเงินเดือนประจำใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ มันคือธุรกิจบริหารจัดการเอกสารและ Cyber Security ค่ะสองส่วนนี้รวมกันสร้างรายได้ประจำอย่างต่อเนื่อง หรือที่เรียกว่า recurring revenue นั่นเองค่ะ สัดส่วนตรงรายได้ประจำนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ พอจะช่วยพยุงพอร์ตได้แน่นหนาแค่ไหน สัดส่วนตรงนี้อยู่ที่ร้อยละ 29.32 ค่ะ ตัวเลขรายได้ก็ประมาณ 713.11 ล้านบาท ถือว่าเป็นเบาะรองรับชั้นดีเลยนะคะ คือมีทั้งงานประมูลก้อนใหญ่ แล้วก็มีรายได้ประจำคอยจ่ายค่าน้ำค่าไฟบริษัทไปเรื่อยๆแล้วทีนี้ถ้าเจาะไปที่งานโปรเจกต์ เห็นว่าตอนนี้คลังสัญญาในมือ หรือแบ็กล็อกของเขาเนี่ยสะสมไว้หนาตักมากเลยใช่ไหมครับ หนาตักจริงๆ ค่ะ ถ้าเรากางสถิติตัวเลขแบ็กล็อกล่าสุดออกมาดู ตอนนี้สะสมรวมกันสูงถึง 5,311.56 ล้านบาทแล้วนะคะ 5,000 กว่าล้านเลยเหรอครับ และสัญญาพวกนี้ส่วนใหญ่มาจากโปรเจกต์ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ ปัจจัยหนุนสำคัญเลยนะคะ มาจากการลงนามสัญญาโครงการก่อสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่ระยะที่ 2 แถวคลอง 6 นั่นเองค่ะ อ๋อโครงการสวนสัตว์แห่งใหม่ แต่บริษัทเทคโนโลยีไปรับงานก่อสร้างสวนสัตว์เนี่ยนะครับมันดูข้ามสายงานไปหรือเปล่าครับ คืออย่างนี้นะคะ สวนสัตว์ยุคใหม่มันคือ Smart Zoo ค่ะ งานโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยี ระบบดิจิทัลต่างๆ คือหัวใจหลักเลย ซึ่งเฉพาะสัดส่วนของบริษัทในโครงการนี้ ก็มีมูลค่าสูงถึง 2,384.25 ล้านบาทเลยนะคะ เพราะเขาถือหุ้นกลุ่มร่วมค้าอยู่ร้อยละ55ใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ และการมีสัญญาภาครัฐก้อนใหญ่ตุนไว้แบบนี้ มันทำหน้าที่เป็นเบาะรองรับที่ช่วยจำกัดความเสี่ยงจากความผันผวนของภาวะเศรษฐกิจภาคเอกชนภายนอกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เข้าใจแล้วครับเมื่อเขามีคลังสัญญาที่แข็งแกร่งเป็นเสาเข็มแบบนี้คำถามต่อไปก็คือ แล้วเขาแปลงสัญญาก้อนโตเหล่านี้ให้กลายเป็นกำไรได้ดีแค่ไหนเรามาดูตัวเลขงบการเงินไตรมาสแรกล่าสุดกันดีกว่าครับ ได้เลยค่ะ ตัวเลขงบไตรมาส 1นี่วิ่งขึ้นอย่างน่าสนใจมากนะคะ รายได้ขายและบริการแตะระดับ 918.61 ล้านบาทค่ะ ซึ่งขยายตัวถึงร้อยละ 23 แบบ YOY เลยนะคะ โตขึ้น 23% เลยนะครับ แล้วในส่วนของกำไรสุทธิล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง กำไรสุทธิก็ปั๊มออกมาได้แกร่งมากค่ะ อยู่ที่ 159.38 ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ 9 แบบ YOY เช่นกันค่ะ โตทั้งรายได้และกำไร แต่ว่าในยุคที่ข้าวของแพงต้นทุนแพงขึ้นแบบนี้ บริษัทเขาจัดการเรื่องอัตรากำไรยังไงครับ ประสิทธิภาพการคุมต้นทุนเขายังดีอยู่ไหม ตรงนี้เป็นจุดเด่นของแพลตฟอร์มเทคโนโลยีเลยค่ะ
เขาสามารถรักษาอัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM ไว้ได้สูงถึง26.03%เลยนะคะ โอ้โห เกิน 25% ถือว่าคุมค่าใช้จ่ายได้ดีมากครับ แล้วอัตรากำไรสุทธิหรือ NPM ล่ะครับ NPM ก็ยืนระดับ17.34%ค่ะ เป็นการยืนยันสถานะความเป็นแพลตฟอร์มเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพสูงจริงๆค่ะ คือต้นทุนไม่ได้บานปลายตามรายได้ที่เพิ่มขึ้นสินะครับแล้วถ้าเรามาผ่าโครงสร้างทุนกันบ้างล่ะครับ สุขภาพทางการเงินในส่วนของหนี้สินเป็นยังไงบ้าง ถ้ากลางตัวเลขดูนะคะ สินทรัพย์รวมเขาอยู่ที่ 5,356.21 ล้านบาท แต่มีหนี้สินรวมแค่ 1,393.58 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ หนี้สินน้อยกว่าสินทรัพย์เยอะมากเลยนะครับแบบนี้ ใช่ค่ะ พอคำนวณสัดส่วนหนี้สินต่อทุนหรือ DE ratio ออกมา มันอยู่ในระดับที่ต่ำมากเพียง 0.35 เท่าเองนะคะ 0.35 เท่า ถือว่าภาระดอกเบี้ยจ่ายน่าจะต่ำมาก แล้วก็สภาพคล่องสุดๆเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ และถ้าเราย้อนสถิติงบไปดูผลงานความสำเร็จในปี 2568 เขาสามารถสร้างกำไรสูงสุดตลอดการ หรือ all time high ได้ถึง 599.25 ล้านบาทเลยนะคะ ทำจุดสูงสุดใหม่ไปเลยนะครับ แถมเห็นว่ามีการจ่ายปันผลตอบแทนที่ 0.50 บาทต่อหุ้นด้วยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ จ่ายปันผล 0.50 บาทต่อหุ้น สะท้อนให้เห็นถึงกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งมากค่ะ แล้วตัวเลขทั้งหมดนี้มันแปลความหมายในมุมของความถูกแพง หรือ valuation ได้ว่ายังไงบ้างครับ คุ้มค่าแค่ไหนในตอนนี้ ถ้าเราวิเคราะห์อัตราส่วน PE ratio ปัจจุบันเขาซื้อขายกันอยู่บนระดับ 15.53 ถึง 15.87 เท่าค่ะ 15 เท่านี่ถือว่าถูกหรือแพงครับ ถ้าเทียบกับกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกัน ถือว่าได้เปรียบเชิงมูลค่ามากค่ะ เพราะค่าเฉลี่ยของกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเขาเทรดกันอยู่ที่ระดับ 24.18 เท่าเลยนะคะ อ๋อ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยกลุ่มพอสมควรเลยนะครับ ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือมันเป็นการลดความร้อนแรงลงมาจากในอดีตด้วยนะคะ เพราะหุ้นตัวนี้เคยเทรดบน PE สูงสุดถึง 119 เท่ามาแล้วค่ะ โอ้โห 119 เท่า ตอนนั้นนี่คือมีความคาดหวังสูงปรี๊ดเลยนะครับ แล้วตัว PBV ratio ล่ะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ PBV ratio ตอนนี้อยู่ในระดับ 2.40 เท่าค่ะ ซึ่งก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหมวดธุรกิจที่ระดับ 3.30 เท่าอย่างมีนัยสำคัญเลยนะคะ การที่ตัวเลขต่ำกว่าค่าเฉลี่ยแบบนี้ ก็ถือเป็นจุดส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety ที่ค่อนข้างหนาแน่นเลยนะครับ แน่นอนค่ะ งดการเงินปัจจุบันมันสะท้อนภาพธุรกิจดั้งเดิมที่แข็งแกร่งมากๆ แต่ตลาดทุนมักจะมองไปข้างหน้าเสมอใช่ไหมคะ ใช่ครับ นักลงทุนมักจะถามหาการเติบโตรอบใหม่เสมอ อะไรคืออาวุธลับชิ้นใหม่ หรือ new S curve ของเขาครับ มาถึงตรงนี้ล่ะค่ะ คือจุดที่พีคและน่าสนใจสุดๆ ยุทธศาสตร์ใหม่ของเขาคือการรุกเข้าสู่นวัตกรรมสิ่งแวดล้อม หรือ Green Ecosystem ค่ะ นวัตกรรมรักโลกเหรอครับ มันเกี่ยวกับอะไรครับ ปลูกป่าทั่วไปแบบนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่แค่ป่าทั่วไปค่ะ จะเป็นแผนฟื้นฟูผืนป่าชายเลน ที่เป็นแหล่งกักเก็บคาร์บอน ระบบนิเวศทางทะเล หรือที่เราเรียกว่า Blue Carbon ค่ะ Blue Carbon มันมีความพิเศษกว่าป่าบกยังไงครับ ทำไมบริษัทเทคถึงสนใจเข้ามาลุยเรื่องนี้ เพราะในทางวิทยาศาสตร์ ป่าชายเลนสามารถดูดซับคาร์บอนได้สูงกว่าป่าบกทั่วไปถึง 4 เท่าเลยนะคะ โอ้โห 4 เท่าเลยเหรอครับ แล้วตอนนี้เขาดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับ สเกลงานมันใหญ่แค่ไหน สเกลใหญ่มากค่ะ เขาบริหารงานผ่านบริษัทย่อย มีเนื้อที่สะสมรวมกว่า 175,196.05 ไร่เลยนะคะ 170,000 กว่าไร่เลยทีเดียว และลงมือปลูกจริงไปบ้างหรือยังครับเนี่ย ปลูกป่าชมชนเสร็จสิ้นไปแล้วกว่า 48,000 ไร่ค่ะ ซึ่งเมื่อโครงการสมบูรณ์คาดว่าจะตุนคาร์บอนเครดิตได้ถึง 500,000 ตันต่อปีเลยนะคะ 500,000 ตันต่อปีนี่มูลค่ามหาศาลเลยนะครับแล้วเขาเอาคาร์บอนเครดิตพวกนี้ไปต่อยอดทำอะไรครับ เขาขยี้กลไกด้วยการออกโทเค็นดิจิตอลค่ะ เป็นแผนระดมทุนผ่าน Blue Green Token นะคะ ออกโทเค็นระดมทุนด้วย สัดส่วนและมูลค่าเป็นยังไงบ้างครับ มูลค่าเสนอขายรวม 480 ล้านบาทค่ะ โดยจะออกทั้งหมด 400 ล้านโทเค็น ราคาโทเค็นละ 1.20 บาทนะคะ ซึ่งจะอ้างยิงกับสินทรัพย์คาร์บอนเครดิต 400,000 ตันค่ะ ฟังดูเป็นสตอรี่ที่ล้ำและดูดีมากเลยนะครับ แต่ขอตั้งคำถามวิพากษ์นิดหนึ่ง ถ้าเกิดในอนาคตมันขายคาร์บอนเครดิตไม่ออกเหรอครับ นักลงทุนที่เข้าไปซื้อโทเค็นถือไว้ จะไม่เจ็บตัวฟรีๆเหรอครับ เป็นคำถามที่ควรระวังค่ะ แต่เขาได้ไฮไลท์กฎเหล็กที่เป็นกลไกป้องกันความเสี่ยงผู้ลงทุนเอาไว้แล้วนะคะ
กฎเหล็กที่ว่าคืออะไรครับ ช่วยอธิบายให้กัลยาณมิตรมดลานฟังสักนิดครับ คือหากไม่สามารถจำหน่ายคาร์บอนเครดิตที่อ้างอิงได้สำเร็จ ผู้ถือโทเค็นจะได้รับเงินลงทุนคืนค่ะ แถมยังบวกพร้อมผลตอบแทนทบต้นสะสมในอัตรา3%ต่อปีด้วยนะคะ อ๋อ มีกลไกรับซื้อคืนพร้อมดอกเบี้ยทบต้น3%ให้ด้วย ถือว่าเป็น New S-Curve ที่เป็นคลังเสบียงแกร่งมากๆเลยนะครับ ใช่ค่ะ ถือเป็นการเตรียมพร้อมรับเกราะกฎหมายโลกร้อนและพระราชบัญญัติบังคับตลาดคาร์บอนในอนาคตได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ แล้วในมุมมองของสถาบันล่ะครับ สมาคมนักวิเคราะห์เขาประเมินราคาเป้าหมายหรือคอนเซนแซสของหุ้นตัวนี้ไว้ยังไงบ้าง ถ้ากลางตัวเลข IEA Consensus นะคะ ราคากลางเป้าหมายเฉลี่ยรอบ 12 เดือนข้างหน้า เขาประเมินวางกรอบพื้นฐานไว้ที่ 16.00 บาทค่ะ 16 บาทนี่คือค่าเฉลี่ยใช่ไหมครับ แล้วถ้าเป็นค่ายที่มองแบบอนุรักษ์นิยมสุดๆล่ะครับ ค่ายอนุรักษ์นิยมเขาประเมินด้วยแบบจำลอง PER 15 เท่าค่ะ ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 14.00 บาทนะคะ แล้วในมุมของอัพไซด์เชิงทฤษฎีล่ะครับ ถ้าตลาดคาร์บอนโลกมันบูมจัดๆ ราคาเป้าหมายมีสิทธิ์ทะลุกรอบไหมครับ มีแน่นอนค่ะ มีการประเมินอัพไซด์เชิงทฤษฎีในอดีตไว้ว่า หากราคาคาร์บอนโลกวิ่งแต่ 90 ยูโรต่อตัน มันจะเปิดอัพไซด์ขอบบนให้กับราคาหุ้นได้ถึง 90.00 บาทเลยนะคะ โอ้โห อัพไซด์ 90 บาทเลยนะครับ พื้นฐานแน่น สตอรี่อนาคตไกลแบบนี้ แต่แน่นอนครับ การเข้าลงทุนโดยไม่มีจังหวะและวินัย มันก็เหมือนการขับรถหลับตานะครับ ถูกต้องที่สุดค่ะ ดังนั้นเราต้องมาเปลี่ยนโหมดเข้าสู่ความเด็ดขาดทางวินัยเทคนิคอลกันบ้างนะคะ ครับผม ปัจจุบันพิกัดราคาหน้ากระดานเป็นยังไงบ้างครับ ปัจจุบันราคาปิดหน่วงตัวอยู่บริเวณจุดกึ่งกลางที่ 14.00 บาทค่ะ ถ้าดูเครื่องมือวัดความแข็งแกร่งอย่าง RSI ตอนนี้ยืนเป็นกลางนะคะ กราฟยืนเป็นกลางแบบนี้ พิกัดโซนแนวรับสำคัญ ที่ถือว่าเป็นการสะสมปลอดภัยเชิงรับ อยู่ตรงช่วงราคาไหนครับ โซนเมลรับสำคัญจะอยู่ที่กรอบ 13.60 ถึง 13.75 บาทค่ะ ตรงนี้เป็นพิกัดของแนวรับเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันพอดีเลยนะคะ แล้วถ้าตลาดมันเกิดพลิกผันผิดทางล่ะครับ กฎเหล็กพิกัดจำกัดความเสี่ยงหรือจุดตัดขาดทุนแบบห้างต่อรองอยู่ตรงไหนครับ ชัดเจนเลยค่ะ หากราคาปิดตลาดรายวันหลุดแนวสำคัญที่ระดับต่ำกว่า 13.00 บาท ต้องยอมตัดขาดทุนเพื่อจำกัดความเสี่ยงทันทีนะคะ หลุด 13 บาทต้องมอบตัวนะครับ แล้วกรอบแนวต้านด้านบนล่ะครับ มีด่านไหนต้องลุ้นบ้าง กรอบแนวต้านด่านแรกที่ต้องทดสอบจิตวิทยาจะอยู่ที่ 14.30 บาทค่ะ และถ้าผ่านไปได้ด่านสำคัญถัดไปจะอยู่ที่จุดสูงสุดเดิม รอบ 52 สัปดาห์บริเวณ 15.40 บาทเลยค่ะ เพื่อคุมวินัยพอร์ตจำกัดความเสี่ยงไม่ให้ติดดอย ก็ต้องจดพิกัดเหล่านี้ไว้ให้แม่นเลยนะครับ ใช่ค่ะ วินัยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการลงทุนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปสรุปภาพรวมในตอนท้ายนะครับ ทีมงานขอกราบขอบพระคุณยอดสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากกัลยาณมิตรมดงานหลังบ้านทุกท่านด้วยนะครับ ใช่ค่ะ ทางทีมงานซาบซึ้งใจมากๆเลยนะคะ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนเสบียงชิ้นสำคัญ ที่ค้ำหลังบ้านให้ทีมงานมีกำลังสกัดคัดกรองข้อมูลตัวเลขจริง มาเสิร์ฟให้ทุกคนฟังกันแบบวันต่อวันเลยค่ะ และสำหรับกัลยาณมิตรมดงานท่านไหน ที่อยากให้ทีมงานช่วยชำละและเจาะลึกสถิติหุ้นตัวไหนเพิ่มเติม ก็สามารถพิมพ์ชื่อหุ้นทิ้งไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ทีมงานจะคัดเลือกจากเสียงโหวตและนำมาเจาะลึกในครั้งต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมสั้นๆของ DITTO วันนี้นะครับ มันแสดงให้เห็นถึงการผสมผสานที่ลงตัวมาก ทั้งความมั่นคงของสัญญารัฐ สุขภาพการเงินที่เบาหูเบาตาเพราะหนี้สินต่ำ แล้วยังขยายขอบเขตสู่นวัตกรรมคาร์บอนเครดิตที่มีกลไกป้องกันความเสี่ยงอีกด้วยครับ แต่ถึงพื้นฐานจะดูดีแค่ไหน ทีมงานก็ต้องขอย้ำเตือนให้กัลยาณมิตรมดงานทุกท่านเคารพวินัยทางเทคนิคอย่างเคร่งครัดเสมอด้วยนะคะ เป็นกฎเหล็กที่ห้ามลืมเด็ดขาดครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ทางผู้เชี่ยวชาญมีข้อคิดอะไรอยากทิ้งท้ายให้เพื่อนซีของเราได้ไปฉุกคิดต่อไหมครับ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ ลองคิดตามดูนะคะ หากในอนาคตกฎหมายบังคับลดคาร์บอนหรือคาร์บอนแท็กซ์ถูกบังคับใช้อย่างเต็มรูปแบบในภาคอุตสาหกรรมไทย โทเค็นดิจิทัลที่มีสินทรัพย์สิ่งแวดล้อมหนุนหลังอย่างแท้จริง อาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ทางเลือกการลงทุนอีกต่อไปค่ะ โอ้โห แล้วมันจะกลายเป็นอะไรได้อีกล่ะครับนั่น มันอาจกลายเป็นเงินตราสกุลใหม่ ที่บริษัทจดทะเบียนทุกแห่งในตลาดหลักทรัพย์ต้องดิ้นรนกักตุนไว้เพื่อความอยู่รอดในการทำธุรกิจเลยก็ได้นะคะ
นี่คือภาพใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงที่กัลยาณมิตรมดงานอาจต้องจับตาดูต่อไปอย่างใกล้ชิดค่ะ เป็นการทิ้งท้ายที่ชวนให้กลับไปคบคิดต่อยอดได้ลึกซึ้งมากๆครับขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังวันนี้เราได้เจาะลึกตัวเลขสถิติกันอย่างเต็มอิ่มแล้วขอให้ทุกท่านลงทุนด้วยความรู้และสติเสมอนะครับสำหรับวันนี้ทีมงานของเราทั้งสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ